สวัสดีครับผมแมวเหมียวภาค3ครับเนี่ยมันง่วงนอนมากเลยครับตอนนี้มันเบื่อด้วยดูดิเห็นไหมมันนอนอย่างสบายแมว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 วันตอนนี้มันก็จะกระโดดลงไปแล้วก็มันจะนั่งคุยกับผมตัวลำตัวของมันจะดีสุดแล้วจบเลยแล้วครับสำหรับคลิปนี้พอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ